Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นคิดความสำคัญจากหนังสือ The Bitcoin Standard ครับค่ะผู้เขียนคือซาฟดิน อามูสนะครับหนังสือเล่มนี้จะพาเราไปสำรวจเรื่องของเงินเลยประวัติศาสตร์ธรรมชาติของมันใช่ค่ะตั้งแต่ยุคแบบว่าโบราณมากๆพวกเปลือกหอยหินมีค่าโลหะแล้วก็มาถึงเงินกระดาษที่รัฐควบคุมแล้วก็แน่นอนพระเอกของเล่ม Bitcoin ด้วยครับค่ะเราจะมาดูกันว่าแนวคิดหลักๆจากในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเหมาะสำหรับใครที่อยากเข้าใจเรื่องเงินที่เราใช้กันอยู่หรือมองไปถึงอนาคตด้วยครับค่ะก็เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เป็นการหยิบยกแนวคิดเด่นๆบางส่วนมาจากในหนังสือนะคะไม่ใช่ทั้งหมดค่ะโอเคครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าประเด็นแรกที่สำคัญมากๆที่หนังสือพูดถึงคือคำว่าเงินที่แข็งแกร่งหรือ sound money เนี่ยครับมันคืออะไรครับและอะไรทำให้เงินมันแข็งแกร่งหรือไม่แข็งแกร่งหัวใจสำคัญเลยนะคะที่หนังสือเน้นมากๆคือแนวคิดเรื่อง stock to flow ค่ะ stock to flow ใช่ค่ะถ้าพูดง่ายๆเลยก็คืออัตราส่วนระหว่างปริมาณของสิ่งนั้นที่มีอยู่แล้วทั้งหมดหรือ stock เนี่ยเทียบกับปริมาณที่ผลิตเพิ่มขึ้นมาใหม่ในแต่ละปีหรือ flow อ๋อครับยิ่งอัตราส่วนนี้สูงนะคะก็หมายความว่าของใหม่ที่มันเพิ่มเข้ามามันน้อยมากๆเมื่อเทียบกับของเก่าทั้งหมดที่มีอยู่แล้วมันก็เลยทำให้มูลค่ามันเจือจางได้ยากค่ะเหมือนกับว่าของเก่ามีเยอะของใหม่เข้ามานิดเดียวถูกต้องค่ะตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่หนังสือยกมาเลยก็คือทองคำค่ะทองคำใช่ค่ะทองคำเนี่ยมันมีจำกัดบนโลกใช่ไหมคะการขุดหาทองคำใหม่ในแต่ละปีหรือโฟลว์เนี่ยมันน้อยมากๆเมื่อเทียบกับทองคำทั้งหมดที่เคยขุดมาแล้วคือสต็อกครับผมมันก็เลยทำให้อัตราส่วน stock to flow เนี่ยสูงมากๆเลยค่ะซึ่งมันต่างจากเงินในยุคโบราณไงคะอย่างพวกเปลือกหอยหรือเห็นรายที่พอแบบว่ามีเทคโนโลยีดีขึ้นหรือไปหาแหล่งใหม่เจอก็ผลิตเพิ่มได้ง่ายๆเลยใช่ใช่อัตราส่วนนี้มันก็เลยต่ำแล้วสุดท้ายเงินพวกนั้นมันก็เสื่อมค่าลงไปอะค่ะเข้าใจเลยครับคือความหายากแล้วก็ความยากในการผลิตเพิ่มนี่เองแล้วแนวคิด stock to flow สูงหรือเงินที่แข็งแกร่งเนี่ยมันส่งผลอะไรต่อสังคมบ้างครับในหนังสือเขาว่ายังไงหนังสือเขาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับแนวคิดเรื่อง time preference ค่ะหรือแปลง่ายๆก็คือความพึงพอใจในปัจจุบัน time preference ใช่ค่ะเขาอธิบายประมาณว่าเมื่อเงินที่เราใช้เนี่ยมันรักษามูลค่าได้ดีในระยะยาวคนเราก็จะมีแนวโน้มให้ความสำคัญกับอนาคตมากขึ้นหรือที่เรียกว่ามี lower time preference คือคิดถึงอนาคตมากขึ้นใช่ค่ะคือยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานออมเงินลงทุนระยะยาวซึ่งไอสิ่งเนี้ยมันส่งผลดีต่อความก้าวหน้าทางอารยธรรมค่ะโหมีตัวอย่างไหมครับในหนังสือมีค่ะเขาก็ยกตัวอย่างเช่นยุคเรเนซองส์ในอิตาลีที่แบบรุ่งเรืองมากๆหลังจากใช้เหรียญทองคำที่มีมาตรฐานสูงหรือยุค La Belle Époque La Belle Époque ใช่ค่ะช่วงปลายศตวรรษที่19ที่เป็นยุคที่ยุโรปสงบสุขมีความก้าวหน้าทางวัฒนธรรมมากๆตอนนั้นหลายประเทศก็ใช้มาตรฐานทองคำเป็นหลักเหมือนกันค่ะโหฟังดูแล้วแบบว่าชนิดของเงินที่เราใช้มันอาจจะส่งผลไปถึงการตัดสินใจระยะสั้นยาวของผู้คนในสังคมได้เลยนะครับเนี่ยใช่ค่ะใช่อันนี้เป็นข้อเสนอที่แบบท้าทายมากๆเลยนะครับแล้วหนังสือเปรียบเทียบเรื่องนี้กับเงินในปัจจุบันหรือที่เรียกว่าเงินเฟียสยังไงบ้างครับค่ะเขาก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะโดยชี้ว่าเงินเฟียสหรือเงินที่รัฐบาลประกาศให้ใช้ได้ตามกฎหมายโดยที่ไม่ได้มีสินทรัพย์ค้ำประกันโดยตรงเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะถูกด้อยค่าได้ง่ายกว่าผ่านการพิมพ์เงินเพิ่มตามนโยบายการคลังการเมืองอะไรก็ว่าไปซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่เราเจอกันบ่อยๆใช่ค่ะหรือในกรณีที่ร้ายแรงมากๆก็คือ hyperinflation ที่แบบทำลายความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วเลยเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศมาแล้วค่ะน่ากลัวนะครับนอกจากนี้การควบคุมโดยรัฐบาลเองก็อาจจะทำให้มูลค่าเงินมันผันผวนตามนโยบายมากกว่าที่จะสะท้อนความต้องการของตลาดจริงๆนะคะตัวอย่างในอดีตก็มีอย่างเช่นการลดส่วนผสมโลหะมีค่าในเหรียญสมัยโรมัน
ครับ ใช่เพื่อแก้ปัญหางบประมาณ แต่สุดท้ายมันก็นำไปสู่ความเสื่อมของค่าเงินอยู่ดีค่ะ พอเห็นปัญหาของเงินเฟียดแบบนี้แล้ว แนวคิดใน The Bitcoin Standard ก็เลยพาเราไปดูทางเลือกใหม่ในโลกดิจิทัลอย่าง Bitcoin ว่ามันพยายามจะแก้ปัญหานี้ยังไงใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ หนังสือมองบิตคอยน์ในฐานะความพยายามที่จะสร้างเงินดิจิทัลที่แข็งแกร่งขึ้นมานะคะ โดยใช้หลักการบางอย่างที่คล้ายๆทองคำแต่เป็นในรูปแบบดิจิทัลค่ะ คล้ายๆทองคำแต่เป็นดิจิทัล ใช่ค่ะ เขาพูดถึงระบบ peer to peer ที่ส่งหากันได้โดยตรงไม่ต้องผ่านตัวกลาง มีปริมาณเหรียญที่จำกัดตายตัวเลยที่ 21 ล้านเหรียญ อันนี้คือสต็อกที่รู้แน่นอนครับจำนวนจำกัด แล้วก็มีกลไก proof of work ที่เปรียบเหมือนการขุดในโลกดิจิตอลนะคะ คือต้องใช้พลังงานจริง ใช้ทรัพยากรเพื่อยืนยันธุรกรรม แล้วก็สร้างเหรียญใหม่ขึ้นมาทำให้ flow หรือเหรียญใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามามันมีต้นทุน ควบคุมได้แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ ตามกำหนดเวลาด้วยค่ะ แต่พอพูดถึง Bitcoin ผมก็นึกถึงเรื่องความผันผวนเลยนะครับ ราคาขึ้นลงแรงมาก ในเล่มเขามองประเด็นนี้ยังไงครับมาดูจะขัดกับคำว่าแข็งแกร่งที่น่าจะเน้นความเสถียรหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในหนังสือเขาก็จะอธิบายนะคะว่าความผันผวนในช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของสินทรัพย์ใหม่ที่กำลังอยู่ในช่วงของการค้นหาราคาหรือ price discovery อ๋อช่วงค้นหาราคา ใช่ค่ะ แล้วก็สภาพคล่องมันยังน้อยถ้าเทียบกับสินทรัพย์อย่างทองคำหรือเงินฟิยัตนะคะ แต่ด้วยคุณสมบัติพื้นฐานของมัน เรื่องปริมาณจำกัดแล้วก็ flow ที่ควบคุมได้เนี่ยในระยะยาวมากๆหนังสือเขาเสนอว่า Bitcoin มีศักยภาพที่จะกลายเป็นสินทรัพย์สำหรับเก็บรักษามูลค่าหรือ store of value ที่มั่นคงขึ้นได้ เก็บมูลค่าระยะยาว ใช่ค่ะ คล้ายๆทองคำในโลกดิจิทัลหรืออาจจะเป็นระบบชำระบัญชีขั้นสุดท้ายหรือ settlement layer ที่มันโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็ที่สำคัญคือปราศจากความเสี่ยงจากคู่สัญญา หรือ counterparty risk แล้วก็การแทรกแซงจากตัวกลางค่ะ เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วแก่นสำคัญจริงๆที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะสื่อสารก็คือ ธรรมชาติของเงินที่เราเลือกใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม มันส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อพฤติกรรม การตัดสินใจของเรา แล้วก็อาจจะรวมถึงทิศทางการพัฒนาของสังคมเราในระยะยาวด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ นั่นคือประเด็นหลักที่หนังสือต้องการจะชี้ให้เห็นเลยค่ะ ชัดเจนมาก ครับผมเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับจากแนวคิดที่น่าสนใจมากๆใน The Bitcoin Standard ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากเข้าใจเรื่องเงินประวัติศาสตร์เศรษฐกิจหรือมุมมองเกี่ยวกับ Bitcoin ให้มันลึกกว่านี้รอบด้านกว่านี้ การอ่านหนังสือฉบับเต็มเนี่ยจะช่วยให้เห็นภาพรวมแล้วก็รายละเอียดที่ผู้เขียนต้องการสื่อได้ชัดเจนที่สุดเลยครับแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงด้วยครับใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านที่อาจจะเคยอ่านหนังสือน้ำนี้มาแล้ว หรือว่ามีมุมมองเกี่ยวกับประเด็นที่เราคุยกันไปในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง stock to flow เรื่อง time preference หรือบทบาทของ Bitcoin เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ครับผมน่าสนใจมากครับค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมสำรวจแนวคิดจากหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันยินดีค่ะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ได้แรงบันดาลใจจากหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะคะถ้าธรรมชาติของเงินที่เราใช้มันมีผลต่อการตัดสินใจและทิศทางของอารยธรรมเราจริงๆแล้วเงินที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ล่ะค่ะกำลังพาเราไปในทิศทางไหนเป็นคำถามที่น่าคิดมากๆครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ